สวัสดีค่ะพี่น้องเขาเปิดคลิปเบิ้งจ้าสวยงามมากนะคะที่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็มีนะคะแต่เรามาดูที่นี่นะคะรถอัมสเตอร์ดัมค่ะโอ้ถ้ามันก็จะเป็นแม่น้ำจ้านี่เขาจะไปนางเรือนะพี่น้องอากาศหนาวจังน้อยเพราะว่ามันขึ้นฝนตกเขาจะเป็นนางเรือพี่น้องจะจอดเลยว่าไปได้ที่เขาอยากลงมาจ้าตอนผัวข่อยย่างนุ่มเพิ่นมาเพิ่นกับคับอยู่อันนี้ดิพี่น้องเรือแบบนี้แหละจ้ะเห็นปะ push boat เรือลากเรือนี่ยังไง in the middle of the bridge, otherwise you'll steal your steering house off. เนี่ยตรงอันเซี่ยวกลางแม่น้ำตรงคับกลางแม่น้ำพี่น้องบรรยากาศดีจ้ะเพราะว่ามันบ่แดดบ่ร้อนไหมจ้ะแล้วก็คนก็บ่ทันได้ผูกผ่านหลายปานใดห้ามจ้ะพี่น้องพิมพ์กัน Go very slow, otherwise you go too far. พอค่อยสบายแฮงไปแบบว่าฉันสบายแบบนี้ปล่อยฉันหลุดเนาะ You're going to be here. นอตเตอร์ดัม Final judgment. รอบนอตเตอร์ดัมพี่น้องจากรอตเตอร์ดัมทูนอตเตอร์ดัมก็จะมีป่าฮกนี่นะจ๊ะพี่น้องเขาจะไปกับเรือเซ็กคายแบบนี้ล่ะเบิ่งว่าเรือเขาจะเป็นแบบไหนพี่น้องเรือที่เขาสิไปมาแล้วจ้าเบิ่งมันจะไปได้เมื่อวะคนถ่าได้แห้งเดี๋ยวเขาก็จะไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าเรือเริ่มออกแล้วตามสะพานพี่น้อง
ลงนี่ Congresgebouw zo. Palais de Congres. น้ำแห้งจ้ะเขาจะไปถนนช้อปปิ้งแม่นบ่ความยาว1.5 กิโลคือเงินในกระเป๋าจะพอไหมถามใจดู ถามผัวดู ไปพี่น้องเขาจะไปยางเบิ้งซื้อๆจ้ะเขาจะไปซื้ออย่างเลยนะจ๊ะไปเลยจ้ากับว่าไกลจากหอไอเฟลพี่น้องแนมไปกันเห็นอันนี้พระราชวังเนี่ยพี่น้องเขาอยู่นี่ Hij is horen. ย่า Hij is horen. ฮะป๊าหมวยไกด์ Ik wil lelijk vies. พี่น้องเห็นประตูใช่ปะ Kijk wel met de ไกล meter, toch? มากๆจ้าแต่เขาจะไปที่ใดที่หนึ่งก่อน ถนนเหมือนอยู่ในกรุงเทพอันนั้นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่ก็สวนสาธารณะตึกสูงนี่ก็พอข่อยประตูชัย